สวัสดีครับชื่อเอ็มนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน ILSC แล้วก็ Greystone College ของที่แคนาดานะครับโรงเรียนของเรานะครับจะตั้งอยู่ที่แวนคูเวอร์โตรอนโตแล้วก็มอนทรีออลนะครับทั้ง3เมืองเลยนะครับแล้วก็อยู่ในใจกลางเมืองของแต่ละเมืองเลยนะฮะเดินทางสะดวกมากแล้วก็หลักสูตรที่เราเปิดสอนเนี่ยมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษก็มีหลายๆเป้าหมายให้กับนักเรียนได้เลือกเรียนนะครับทั้ง General English ทั้ง Pathway Program นะครับรวมถึงTest Preparation ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนที่มีแผนเรียนต่อที่เป็น Public College หรือว่ามหาวิทยาลัยในแคนาดานี้เนี่ยน้องๆสามารถเรียนเป็นตัว University Pathway Program กับทางเราได้เช่นกันนะครับโดยที่จบแล้วไม่ต้องใช้ผล IELTS เลยก็คือเข้าตรงได้เลยนะครับรวมถึงตัว Greystone College ที่เป็นตัวของตัว Diploma Program ที่น้องๆเนี่ยสามารถเรียนแล้วก็ฝึกงานในสายที่ต้องการเรียนสายที่เรียนได้นะครับก็จะมีทั้งสายของ Business มีทั้งสายของ Hospitality Digital Marketing แล้วก็ Technology นะครับน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถมาเรียนกับทาง ILSC แล้วก็ Greystone College ของเราได้ครับ